สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาเอาใจสายแคมปิ้งนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมองหารถพ่วงบ้านนะครับหรือรถมอเตอร์โฮมอะไรต่างๆนะครับเป็นงาน DIY นะคันนี้ก็ผมกำลังสร้างนะครับรถพ่วงท้ายนะครับเป็นแบบรถบ้านนะครับ DIY สไตล์แบบประเทศนอกแบบฝรั่งก็ทำกันนะแต่ว่าของผมก็จะใหญ่ๆหน่อยเรียมๆหน่อยนะเพราะว่าเป็นโมเดลแรกนะครับหัดทำนะยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่นะจ๊ะรถพ่วงท้ายของผมนั่นเองนะฮะก็เป็นพ่วงท้ายรถบ้านนะครับความกว้างของผมเนี่ยจากซ้ายไปขวาผมเอาแค่1.70 เมตรนะไม่อยากเอากว้างปกติเขาจะใช้ประมาณ2 เมตรนะ2 เมตรเป็นงาน DIY นะครับผมไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มแรกนะไม่ว่างทำนะครับไม่ได้ว่างทำก็นี้ก็เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับว่างก็ทำไม่ได้ว่างถ่ายไงก็ขึ้นโครงให้เห็นชัดเจนนะครับตัวนี้ผมใช้โครงหลักก็จะเป็นคัสซีนะครับคัสซีรถกระบะเลยเห็นไหมฮะใช้เพลานะใช้เพลาของรถกระบะคันนี้เป็นคัสซีรถฮีโร่นะครับไฮรักฮีโร่เป็นรถเก่ารู้สึกจอดอยู่มาน่าจะ30 ปีได้แล้วนะครับคันนี้ก็ตัดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ผิดกฎหมายนะคือมันเป็นอะไหล่ชิ้นส่วนอะไหล่นะครับชิ้นส่วนอะไหล่นะก็ตัดทิ้งเลยนะครับมันรถเก่าแล้วไงแต่ว่าเพลามันก็ยังดีคัสซีท่อนหลังมันก็ยังไม่ผุมากแล้วก็มาตัดครึ่งนะครับตัดครึ่งเสร็จแล้วก็มาใส่ตัวสามเหลี่ยมนะครับใช้เหล็กยูรางนะครับยูรางทำสารมาแล้วก็เป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกก็สั่งตามร้าน Lazada ทั่วไปนะครับมันก็รับน้ำหนักได้อยู่หลักในระดับหนึ่งนะแต่ว่าจะไปออฟโรดจ๋าเหมือนพวกออสเตรเลียมันก็อีกแบบหนึ่งหัวพ่วงนะตัวนั้นอีกต่างหากนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพวกลากเรือลากอะไรก็ประมาณ3 ตันนะครับนะไม่ใช่3,000 ปอนด์ก็อยู่ประมาณตันนิดๆนะครับตันนิดๆนะก็หารดูเอาก็แล้วกันผมก็หาไม่ค่อยเป็นนะครับหาไม่ค่อยเป็นแต่ตัวนี้ใช้เพลาแล้วก็ลอยขึ้นมาเห็นไหมครับใช้เพลาแล้วก็ลอยขึ้นมาเพราะผมไม่เอาโป่งล้อที่มันแยกต่างหากเพราะว่ามันจะแคบนะครับผมก็เลยทำลอยขึ้นมาให้มันอมล้อออกมาเลยล้นล้อออกมานะครับเราจะได้นอนพื้นราบตรงนี้ก็จะเป็นความกว้าง1.70 เมตรแล้วก็ยาวนี่ตัวเนี้ยผม2.50 เมตรเลยนะไม่ใช่มันเกือบ2.80 เมตรนะครับ2.80 เมตรนะผมเอา2.80 เมตรแล้วก็เดี๋ยวทอนออกนะครับภายในห้องนอนเนี่ยผมจะใช้อยู่ประมาณ2.20 เมตรประมาณนี้นะครับความยาวระหว่างหัวมาถึงเท้าเราเนี่ย2.20 เมตรเท้าผมจะมาอยู่ปลายนี้นะครับปลายตรงนี้พอดีนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะปิดทึบตรงนี้จะใช้แอร์เป็น 9,000 BTU inverter นะครับก็จะวางคอมแอร์ตรงนี้คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แอร์ตัวคอยเย็นจะอยู่ตรงนี้คอยร้อนจะอยู่ด้านหน้านะครับพยายามใช้น้ำหนักนะเทคนิคหลายท่านไม่ค่อยบอกนะครับไม่ค่อยท่านที่ DIY ผมไม่ค่อยเห็นผมศึกษาดูก่อนที่ผมจะขึ้นนะผมถามหลายท่านมากนะครับในการทำรถเทรลเลอร์นะว่าผมโปรเจกต์ท่านแรกผมจะเอารถตู้มาทำทีนี้มันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่อยากลองสิ่งใหม่ๆดูเพราะรถตู้มันเยอะเกินแล้วมันทำง่ายไม่ต้องขึ้นโครงนะครับแต่ตัวนี้ผมก็ใช้เขาเรียกอะไรล่ะหาข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ขึ้นโครงนะครับทีมงานที่เขาใช้รถพ่วงขนอะไรพ่วงแบบบ้านๆเราเนี่ยเขาบอกว่าให้หนักหน้ามากที่สุดนะครับให้หนักหน้ามากที่สุดไม่ใช่ถึงมากเลยไม่ใช่นะครับก็คือพยายามให้ท้ายมันเบากว่าหน้านะครับเพราะว่าอะไรเวลาเราพ่วงเนี่ยไอหัวเนี่ยมันจะได้กดลงไปในล็อกไอหัวบอลท้ายรถเราครับมันถึงไม่หงายขึ้นไม่กระดอนออกมาเพราะว่าตัวสลักมันไม่ค่อยเวิร์กให้มันกดลงอย่างเดียวดีแล้วนะครับส่วนที่มันจะยกขึ้นเนี่ยมันแค่ประคองนะก็เป็นการเซฟตี้อย่างหนึ่งนะครับพยายามให้มันหนักหน้ามากที่สุดนะครับให้เยอะที่สุดนะครับให้บาลานซ์แต่ว่าสมมติว่าบาลานซ์50-50นะหน้ากับหลัง50-50แต่ว่าให้หน้ามาประมาณสัก80ก็ได้70ก็ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมก็โอเคนะตัวนี้ความยาวก็อยู่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ2.50 เมตรรวมแล้วก็เพราะว่าผมจะใส่ครัวด้านท้ายนะครับนี่ครัวด้านท้ายอยู่ตรงนี้ลึกเข้าไปอันนี้ฝาท้ายนะอันนี้ฝาท้ายนะครับนี่วงกลมฝาท้ายผมจะทำลึกเข้าไป50 เซนนะผมเขียนมาร์กไปละ50 เซนนี่ตรงนี้นะครับมันก็อยู่ประมาณนี้ทำครัวเป็นโต๊ะวางอะไรต่างๆกระติกน้ำแข็งได้อะไรได้นะครับแล้วก็ทำเป็นชั้นลอยข้างบนนะครับนี่แบบผมจะอยู่ประมาณนี้ผมเขียนแบบไว้ละ
นะนี่แต่ว่าตัวนี้นะครับโครงหลักเปล่าๆของผมก็ประมาณนี้นะนี่เสร็จแล้วเนี่ยตัวแบบฝาท้ายผมเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้เวลาเราเปิดมาท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมใช้ดินสอเขียนก็ตัวนี้จะเป็นพื้นเนี่ยครับพื้นแล้วก็มีซิงค์นะครับมีซิงค์ตัวนี้ความสูงของชั้นทำชั้น2ชั้นนะครับแล้วก็ตู้ซอยออกมาอาจจะผิดแบบไปก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานจริงอีกทีหนึ่งนะนี่นะครับแต่ว่าตัวมาร์กนี้คือเพี้ยนหมดแล้วนะผมดิ้นใหม่เพราะตัวนี้มันแค่40เซนเห็นไหมความลึกเข้าไป40ผมไม่เอาผมเอา50นะครับก็อยู่ประมาณ2เมตรนะเนื้อที่ในการนอนนะครับ2เมตรประมาณนี้แหละนะก็เป็นโมเดลนะครับโมเดลงาน DIY นะครับแคมเปอร์เทเลอร์นะครับเขาเรียกอะไรนะเทเลอร์แคมเปอร์เนาะนะ ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับความสูงระหว่างพื้นนะระหว่างพื้นนอนเนี่ยถึงหลังคาผมใช้อยู่1.20 นะครับเอาไว้แบบลุกไม่ติดหัวคานไม่ติดหัวก็พอนะฮะเพราะว่าประตูขึ้นอยู่นี้นะครับประตูขึ้นอยู่ฝั่งทางนี้ตัวนี้ผมเอาประตูด้านเดียวด้านซ้ายด้านเดียวนะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องซ้ายขวาเยอะมากมายหน้าต่างตรงนี้นะครับหน้าต่างประตูหลายท่านถามหาผมหาข้อมูลประตูไม่มีเลยจะซื้อที่ไหนหน้าต่างจะซื้อที่ไหนนะครับท่านใดมีคอมเมนต์บอกใต้คลิปบอกเลยนะครับว่ามีแหล่งซื้อตรงไหนประตูแคมเปอร์เนี่ยรถบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็หน้าต่างนะครับผมจะได้โมเดลที่2นี่คือโมเดลแรกนะคันแรกเผื่อมีออเดอร์มานะครับผมทำเสร็จถ้ามีลูกค้าสั่งผมก็ทำใหม่ได้นะผมก็ขึ้นใหม่ได้นะอยากทำเป็นอุตสาหกรรมเลยนะครับไม่ใช่ทำเล่นเฉพาะของตัวเองนะครับอันนี้คันนี้ผมทำเสร็จนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับทำเสร็จใช้สักทิป2ทิปเดี๋ยวลูกค้าถามซื้อผมก็ขายนะผมก็ขายนะฮะนี่นะอยากทราบข้อมูลนะครับแหล่งซื้อประตูนะครับท่าน FC ท่านใดดูอยู่นะครับหรือท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็หน้าต่างของพวกแคมเปอร์แวนของรถบ้านอย่างเงี้ยซื้อที่ไหนมีแหล่งที่ไหนแนะนำผมหน่อยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเนาะตัวนี้ก็ล้อนี่จะเป็นล้อขอบ17นะครับยาง2แต่มันเตี้ยไปหน่อยนะครับเตี้ยไปหน่อยเดี๋ยวอาจจะใส่เพราะว่าผมมียาง2ชุดนี้ยางตัวเตี้ยแล้วก็จะมียางนี่นะครับมียาง265นะครับก็จะมียาง265ยางออฟโรดนะครับ265 70นะครับ16นะ2ชุดนะครับ2ชุดในการใส่นะครับส่วนประตูเนี่ยตัวนี้ผมหาข้อมูลไม่มีหาอะไรก็ไม่ได้ผมก็เลยใช้นี่เลย นี่นะฮะหน้าต่าง หน้าต่างบ้านเรานี่แหละบ้านเป็นไม้นี่แหละเดี๋ยวเราก็มาทาสีย้อมไม้แล้วก็ทาสแลกเข้าไปให้มันหนาๆเงาๆหน่อยมันก็จะได้กันน้ำกันอะไรนะครับเนาะหน้าต่างบานนี่ก็เป็นไม้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือหน้าต่างขนาดนะครับขนาดกว้างอยู่60เซนก็มุดเข้าไปได้กันเลยได้ไม่ติดไม่ขัดนะครับความสูง1เมตรนะครับความสูง80ไม่ใช่สิ1เมตรนะครับความสูง1เมตรนะก็ถือว่าโอเคไม่ติดหัวไม่ติดอะไรนะก็ลองดูแล้วก็ถือว่าโอเคส่วนหน้าต่างผมใช้หน้าต่างสำเร็จของบ้านนะครับเป็นบานกระทุ้งนะขนาดความยาวใน80นะครับแล้วก็ความยาวแนวนอนนะเวลาตั้งไปตั้งเป็นผืนผ้าอย่างเงี้ยความยาวจากซ้ายไปขวานี่80แล้วก็ความสูงคือตัวนี้50เซนนะครับเป็นบานกระทุ้งมีมุ้งลวดในตัวก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันหนาไงผมต้องการแค่นี้นี่มันแค่นี้เองของพวกแคมเปอร์แวนพวกอะไรมันประมาณ2 นิ้วครึ่งนะ2 นิ้วมันก็ถือว่าหนาแล้วนะครับประมาณ2 นิ้วแต่ว่าตัวนี้มันโอ้โห4 นิ้ว5 นิ้วมั้งข้างในมันก็จะล้นออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้แหล่งนะครับต้องขออภัยนะแต่ว่าก็ DIY ได้มันกันน้ำมันมีซีนมีอะไรก็ถือว่าโอเคกันน้ำกันลมได้ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าราคาก็ตัวนี้อยู่หน้าต่างอยู่ 2,000 ไม่เกินนี้ 2,000 บวกลบไม่เกิน 2,200 นะครับแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันราคานะครับวงกบนี่ก็ซื้อมาอยู่ไทยวัสดุ400 กว่าบาทประตู500นะครับประตู500 60คูณเมตรเนี่ยคูณ60คูณ100นะครับประมาณนี้นะเจ้าตอนนี้นะครับเดี๋ยวคัสซีตัวนี้พวกเต้ารับหัวเก๋งต่างๆผมจะเจือนออกหมดเลยนะระบบไฟนะครับระบบไฟผมจะใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับเขาพูดผิดยังไงก่อนฟอสลิเธียมแบบที่เขาใช้ใน power box กันนะครับแต่ว่าผมใช้400 แอมป์นะ400 แอมป์กำลังสั่งแบตเตอรี่มาอยู่เขากำลังบาลานซ์เซลล์อยู่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับบาลานซ์เซลล์ก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกั้นห้องด้านท้ายของตัวรถนะครับกั้นเป็นห้องตรงนี้นะกั้นห้องเอาไว้วางแบตวางของต่างๆเสียบโต๊ะอะไรได้อย่างเงี้ยขั้นท้ายนี่ก็สามารถเปิดได้นะครับเปิดได้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น EP แรกกันแล้วกันนะครับขึ้นโครง
ก็ไม่ยากนะขึ้นโครงแล้วก็ไม่อยากถ่ายเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าโครงก็แล้วแต่ใครจะถักจะสารอะไรต่างๆเนาะเพราะว่าตรงนี้มันแล้วแต่เราจะออกแบบเนาะแต่ว่าโครงก็คร่าวๆก็ดูกันแล้วกันนะครับผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกๆว่าจะวัดยังไงตอนแรกขึ้นนี้ก่อนขึ้นไอ้3 เหลี่ยมขอลากเนี่ยนี่ก่อนนะครับไอ้ลากนี่ก่อนตัวนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะก็ถือว่ารับน้ำหนักได้ดีปรับสูงต่ำหมุนได้ดีถือว่าโอเคเลยแหละนะครับโอเคเลยแหละนะแล้วก็ดึงเสร็จแล้วก็มาขึ้นพื้นนะครับขึ้นพื้นตัวหลักนี่นะไอ้4 เหลี่ยมเนี่ยตัวหลักนี้ก่อนแล้วก็ต่อขามันนะครับต่อขามันตั้งระดับน้ำแล้วก็ต่อขามันเพื่อให้มันลอยอย่างนี้นะครับให้มันหนีตอนล้ออย่าลืมว่าคันนี้มันมีแหนบนะครับมันนิ่มแล้วก็มีช็อคอัพผมทำมีแหนบมีช็อคอัพนะไม่ทำคานตายตัวนะครับนะเพราะว่าเวลามันจ้ำเวลามันนิ่มเวลามันจ้ำอะไรเนี่ยเวลาเสียบโค้งมันจะจ้ำเราต้องเผื่อเขาเรียกอะไรล่ะเผื่อระยะห่างของช่วงจ้ำล้อด้วยนะครับจ้ำล้อด้วยก็ถือว่าโอเคมันก็เลยทำให้สูงขึ้นมานะครับสูงปกติแล้วผมต้องสนิทกันกับตัวคัสซีเลยแต่ผมทำสูงขึ้นมาก็เลยลอยแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่เสร็จต้องสารอีกนะครับสารอีกประมาณข้างละ4 ตัวนะเพื่อความมั่นคงนะครับเพื่อความมั่นคงเพราะว่าตอนเนี้ยไอตัวโครงสร้างหลักใหญ่ๆเนี่ยมันยึดกับคัสซีนะครับแค่4 จุดเองไม่พอแน่นอนนะครับเผื่อแรงเหวี่ยงเผื่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะผมก็จะใส่หน้าต่างก่อนนะครับใส่หน้าต่างแล้วก็ลองใส่ถังน้ำนะครับระบบไฟผมใช้โซลาร์ใช้ระบบ 12 โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่พูดยังไม่จบเนาะลิเธียม 400 แอมป์ก็จะดันแอร์ 9,000 BTU นะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่ชั่วโมงนะ 9,000 BTU อินเวอร์เตอร์นะครับแอร์บ้านเลยนะคอมเพรสเซอร์แอร์วางไว้ข้างหน้ากดหน้าไว้นะครับกดหน้าไว้ทีเนี้ยนะครับด้านท้ายผมก็จะใช้แบตเตอรี่วางของสเปรย์เฮระไปนะเป็นครัวก็ค่อยว่ากันไปนะครับส่วนถังน้ำผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นถังน้ำมันนะครับตอนแรกเอา200 ลิตรนะครับถังน้ำเนี่ยผมไปดูของทั่วไปของแคมเปอร์มันแพงโคตรนะครับแพงโคตรท่านใดที่อยากได้ถังน้ำสั่งกับผมได้นะครับผมไปออเดอร์มานะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแล้วก็มีลูกลอยนะครับมีเช็คระดับน้ำได้นะครับนี่นะครับอันนี้ถัง80 ลิตรนะผมไม่มี100นะครับผมมี80 ลิตรแล้วก็200 ลิตรเลยถังรถ10 ล้อนะครับถังรถพวกรถใหญ่นะครับแล้วก็มีขามาให้แล้วก็มีเหล็กรัดมาให้เรียบร้อยนะครับก็ไปโมดิฟายกันเอาเองนะตัวนี้ผมก็จะใช้เปิดฝาออกผมก็จะเดินท่อของพวกการเกษตรนะครับมาใส่แล้วก็ไปสู่จุกเติมลมข้างรถนะเติมน้ำข้างรถแปะไว้นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้จะมีลูกลอยสามารถเช็คระดับน้ำได้นะครับมากับมันเลยมากับถังเลยนะแล้วก็มีช่องดูดน้ำดูดออกนี่ครับมีอินมีเอาท์เห็นไหมมีอินมีเอาท์ดูดออกดูดเข้านะครับก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะเจ้าถังตัวนี้นะครับสีฟ้านี่ไม่ใช่นะสติ๊กเกอร์นะครับก็กันรอยเป็นตัวกระดาษกันรอยนะครับก็เนี่ยอลูมิเนียมนะครับเนี่ยอลูมิเนียมนะไม่มีสนิมแน่นอนไม่เป็นสนิมแน่นอนไปสั่งเขาตีก็แพงนะครับตัวนี้ราคานะครับตัวนี้ราคาอยู่ 12,000 บาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะขนส่งน่าจะประมาณไม่เกิน500มั้งนะครับหรือยังไงก็เดี๋ยวตามบินจริงนะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามผมได้นะครับนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับตัวนี้ถังน้ำมันรถใหญ่นะครับรถใหญ่รถ6 ล้อพวกเนี้ยผมมาแปลงเอานะดีกว่าไปสั่งเขาตีหรือไปสั่งสำเร็จของมอเตอร์โฮมมันแพงของรถบ้านมันแพงนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ได้เหมือนกันนะครับก็อลูมิเนียมนะก็อลูมิเนียมประมาณนี้นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะเห็นไหมครับเอาวางใส่ไว้ตรงนี้ซึ่งตัวนี้เนื้อที่มันกว้างนะครับจะมาชิดนี้หน่อยให้มันอยู่หน้าเพลาให้มันใกล้หน้าเพลาที่สุดนะครับมันจะได้บาลานซ์กันได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรับน้ำหนักคอมเพรสเซอร์แอร์อีกนะครับด้านหน้ามันจะหนักเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มาใส่นี่ปุ๊บแล้วระดับน้ำนะน้ำมันเต็มถังก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับน้ำเต็มถังตอนแรกเนี่ยผมจะเอากระจกนี่นะทำหน้าต่างกระจกแคริบอยเลยลอกวงกบมันออกแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้เอาไปมาก็ซื้อนี่ดีกว่ามันยากมุงลวดอะไรอีกนะครับก็เลยซื้อเป็นแบบหน้าต่างสำเร็จเลยนี่ก็คือวงกบนี่ครับเดี๋ยวยัดเข้าไปแล้วก็ซีนกาวมันจะมียิงยึดกระจกด้านข้างนะครับเนาะตอนนี้งบไปแล้ว ผ
ของเนี่ยประมาณ 30,000-40,000แล้วนะครับนะท่านใดที่คิดจะทำนะครับก็เตรียมไว้เลยถ้าประมาณค่าฟูลเซ็ตเหมือนของผมเนี่ยก็เกือบแสนนะเกือบแสนนะครับเพราะว่ามันไปแพงกับแบตเตอรี่แพงกับแอร์นะครับแพงกับแอร์แพงกับไม้เดี๋ยวเราต้องมาบุไม้อีกตอนนี้เหล็กตอนนี้ก็ประมาณ 30,000-40,000แล้วคัดซีตี10,000นะครับคัดซีกับแหนบคัดซีกับเพาเนี่ย10,000ค่าเหล็กนี่ก็ประมาณ2เส้นนะครับก็ประมาณ 5,000ละเส้นละ1,000 กว่าบาท 3-4,000ละนะครับเหล็กพวกนี้อีกเหล็กโครงสร้างนี่อีกเพราะเหล็กแพงมากตอนนี้ก็ประมาณเป็น10,000 กว่า 20,000แล้วนะครับ20,000 กว่าบาทแล้ว20,000 กว่าอันนี้ก็10,000 กว่าแล้วก็30,000แล้วนะครับ30,000แล้วอันนี้ยังไม่รวมค่าแรงนะอันนี้ผมทำเองนะครับท่านใดที่อยากรู้นะครับท่านใดที่สงสัยมานานแล้วมีแต่คนทำมันจะหมดเท่าไหร่กันเชียวนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู EP ต่อๆไปก็แล้วกันก็คร่าวๆนะสำหรับรถบ้านนะครับคันนี้นี่นะถังน้ำเรียบร้อยนะครับน้ำก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าในสไตล์นี้ผมไม่ได้เอาไปแบบ4x4 จ๋านะไม่ได้พ่วงเป็น4x4 จ๋าผมจะพ่วงไปสำหรับอุทยานอะไรต่างๆนะครับน้ำก็ไม่ได้เน้นเยอะมากมายเพราะว่ามันไม่มีห้องน้ำนะครับคันนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับไม่มีห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบเต็นท์โยนเต็นท์ห้องน้ำข้างนอกนะครับแล้วก็ฝักบัวเสียบแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าไปเที่ยวอุทยานเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับห้องน้ำเขามีให้อยู่แล้วนะครับจะเป็นสายเที่ยวอุทยานอาจจะใช้ไททันลากนะครับแล้วก็อาจจะใช้บีลากก็ได้นะครับลากไปเที่ยวต่างๆเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนั้นค่อยดูกันอีกทีนึงว่ามันจะยังไงนะครับส่วนถังน้ำเนี่ยก็ใช้แค่80 ลิตรผมก็ว่าพอแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมใช้อยู่45 ลิตรก็3คนนะครับ3คนตอนเย็นกับตอนเช้าอาบน้ำนะครับก็ยังเหลือก็ถือว่า80 ลิตรน่าจะพอสำหรับครอบครัวผมนะครับแต่มันดันได้ถึง200 ลิตรนะก็แล้วแต่ตามออเดอร์นะครับตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งกันแล้วกันนะครับแต่นี้ผมสั่งเป็นโมเดลแรกทำเป็นโมเดลแรกก่อนที่จะทำขายนะครับก็ท่านใดดูงานกันแล้วกันนะครับดูงานกันแล้วกันว่ามันจะหมูหรือมันจะจ่า ผมก็ทำครั้งแรกนะครับเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับอาจจะผิดพลาดอาจจะไม่ถูกหลักตามวิศวะต่างๆก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่างานตัวนี้ผมไม่ได้ศึกษาอะไรเลยก็ขึ้นเลยนะครับเป็นงูปลาไปนะเป็นงูปลาไปก็เป็นเคสแรกทดลองทำนะครับไม่ผิดนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับก็คือแค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเองแล้วก็อยากทำนะครับท่านใดที่อยากแนะนำผมก็แนะนำตามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าตัวนี้น่าจะหาได้ที่ไหนอะไรยังไงช่วยหากันก็ดีนะครับแต่โซลาร์เซลล์ผมจะไม่ใช้นะตัวนี้ผมจะไม่ใช้โซลาร์เซลล์ผมจะใช้แบบเพราะปกติผมจะนอนแค่คืนอย่างมากก็2 คืนแบตลิเธียม400 แอมป์ก็น่าจะพอนะครับคืนเดียวคืน2 คืนก็น่าจะพอแล้วกลับมาบ้านก็ชาร์จไฟบ้านเอาสะดวกกว่านะครับโซลาร์เซลล์ก็อาจจะใส่ตัวตรงหน้าตรงแงกเนี่ยนะครับจะแยกกันกับตัวลิเธียมก็จะใส่เป็นแบตเหมือนกับพวกอย่างเงี้ยแบตรถกระบะเลยนะใส่เป็นแบตรถกระบะเลยนะครับนี่นะครับเอามันชาร์จเข้าแบตรถกระบะต่างหากแยกต่างหากอีกนะครับเอาไว้เดินระบบส่องสว่างมันก็พอนะแบตกระบะลูกหนึ่งส่องสว่างได้คืน2 คืนเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ LED นะครับ LED 12 โวลต์มันก็ไม่ได้กินไฟขนาดนั้นไม่ได้เยอะแยะมากมายแล้วเราก็ไม่ได้เปิดแบบ24 ชั่วโมงอยู่แล้วเรานอนเราก็ปิดอยู่แล้วนะครับเปิดเลี้ยงไว้แค่ดวงหนึ่งนะครับพอได้ดูข้างรถอะไรอย่างเงี้ยทางตรงบันไดแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเขาเปิดเยอะมากเดี๋ยวก็แมงมานะ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรอดู EP ต่อไปกันแล้วกันนะครับนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้างาน DIY นะครับรถพ่วงท้ายนะครับแคมเปอร์เขาเรียกอะไรล่ะแคมเปอร์เทเลอร์นะครับเทเลอร์แคมเปอร์แคมปิ้งนะครับเทเลอร์แคมปิ้งก็ประมาณนี้นะครับหรือรถบ้านนะครับรถบ้านพ่วงท้ายกันแล้วกันนะยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย